เดี๋ยวกูถามมึงบ้างได้เลย ตัวอะไรชอบอยู่ในห้องสมุดวะก็จะเป็นพวกหนอนหนังสือพวกคนชอบอ่านหนังสือหรือว่าบรรดาลักษ์ไงไม่ใช่วะแล้วตัวอะไรวะก็ตัวหนังสือไงมีเพียบเลยบนชั้นหนังสือน่ะกวนตีนวะทำไมเวลาเปิดตู้ยาต้องเปิดเบาๆวะก็กันขวดยามันหล่นลงมาแตกไงเพื่อความปลอดภัยของเราไม่ใช่วะเพราะอะไรวะเพราะกลัวยานอนหลับมันตื่นยานอนหลับมันหลับอยู่เดี๋ยวมันตื่นนะเปิดแรงๆน่ะกูจะเปิดหน้ามึงก่อนเนี่ยปูอะไรมี4 ขาวะปูอะไรมันจะมี4 ขาวะมันต้องมี6 ขาหรือ8 ขาสิปูเสือนอนกับเพื่อน2 คนนอนได้กัน2 คน2 คนเท่ากับ4 ขา